ครับอาจจะมีช็อตเด็ดวันนี้ดูสภาพฝนตกเป๊ะตุ๊กเป๊ะได้ไหมอาจจะมีการเสียดากกันบ้างแหละปันกุ๊บเลยนะขนาดโตนะครับดูโตขนาดโตยังขนาดนี้นู่นธรรมดาเสียดากแน่อย่าไปดันก่อนขนาดล้อรถไถนะครับดูไปจากพิษเลยปัดเป็นควันขึ้นยางเลยโอ้โหเสียดากดันเลยครับเดี๋ยวนี่เทได้ไหมวันไหนเทียเทเลยว้าวไม่รอดเปล่าไม่รอดไม่ต้องแซะหนักมากโอ้ไปดูเรนเจอร์โฟวินผมจะรอดไหมมาแล้วแกเอาถ่ายกันเดินกันมาแล้วล่องบนสุดเลยล่องบนสุดเลยเดี๋ยวจะไปบอกก่อนนี่ครับอ้าวยังไงยกหน่อยเอาแล้ว
ครับเผาเดียวจบไปแล้วมาอีกนี่แทงเลยซอยหน้าเลยซอยเนี้ยน่ะเฉียงตรงไปเลยน่ะเบียดข้างๆโคนเลยแล้วก็เทเลยดำเลยจะเอาฝั่งไหนก็เลือกเอาเบียดข้างโคนหน่อยจะได้ไม่ต้องถอยพอเทอย่างนี้แหละก็เดี๋ยวเที่ยวหน้ามาก็ฝั่งนี้เที่ยวหน้าก็มาฝั่งนี้มาฝั่งเนี้ยก็มาร่องเดียวกันนี่แหละร่องที่มันไปอย่างเงี้ยนะร่องเนี้ยอย่างเราจะเข้าร่องนี้ก็ฝั่งนี้เหมือนกันอันนู้นก็ฝั่งนู้นเพราะว่าไม่ต้องเลี้ยวหัวไปนู่นละเลี้ยวหัวตรงไปนี่พอตรงนี้ปุ๊บก็ออกไปนู่นเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจมตามเข็นไม่ไหวอ่ะไปนั่นไงใส่โฟยังใส่โฟยังเกือบไปเกือบเสียดากไปเลยติดฟิตจนข้างหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้แฉะลื่นๆเสียดากกันไปเป็นแถว